มาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับก่อนจะไปถึงนี่แหละเมืองไทยนะครับมีภัยมาเตือนกันช่วงนี้ยังต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดลำปางนะครับไปดูการจับงูเหลือมกันนี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศช่วงที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านกำลังช่วยกันจับงูเหลือมนะครับตัวใหญ่มากความยาวประมาณ4 เมตรน้ำหนักประมาณ50 กิโลกรัมนะครับอยู่ที่จังหวัดลำปางนั่นเองมันหลุดออกมาจากกรงคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันจับเอาไปขังในกรงไว้แล้วเตรียมจะไปปล่อยแต่มันหนีออกมาก่อนก็ต้องมาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานจับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแสดงว่ามันเหี้ยวมากเลยนะใช่มันอาจจะดุมากตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงจะเตรียมนำเอาไปปล่อยในธรรมชาติต่อไปนะครับแนะนำว่ารอบนี้จับล็อกกรงให้แม่นๆเอาไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาอีกไปต่อกันที่เรื่องงูอีกหนึ่งที่นะคะอันนี้ก็สร้างความฮือฮาด้วยเช่นเดียวกันที่จังหวัดปทุมธานีนะคะหญิงวัย57 ปีคุณพี่ท่านนี้นะคะเขาถูกงูเหลือมนะคะเลื้อยออกมาจากคอหานส้วมนี่แหละไปฉกกัดที่มือของคุณพี่เขาเย็บถึง9 เข็มด้วยกันนะคะทราบชื่อคุณพี่ท่านนี้ก็คือคุณรำพึงอ่อนละไม้นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยได้ลงมาจากชั้น2ของบ้านเพื่อจะเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ชั้นล่างนะคะก็ขณะที่กำลังนั่งปัสสาวะอยู่ก็เป็นโถส้วมแบบส้วมซึมนี่แหละนั่งยองๆเนี่ยนะคะก็เห็นงูมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ฉกกัดที่มือของคุณพี่เขาและยังพยายามที่จะลากมือของคุณพี่เนี่ยลงไปในโถส้วมด้วยเรียกก็กรี๊ดไงคุณป้าเขาก็กรี๊ดแล้วก็เรียกลูกสาวเข้ามาช่วยจนเจ้างูเนี่ยยอมปล่อยนะคะแล้วก็เลื้อยกลับลงไปในโถส้วมเหมือนเดิมใช่ยังอยู่ในยังเลื้อยกลับลงไปนี่แหละค่ะตอนนี้เขาก็เลยลื้ออย่างที่เห็นนี่แหละค่ะกำลังลื้อแล้วก็พยายามที่จะหาเจ้างูตัวดังกล่าวแต่ว่าไม่พบต้องมาสูบซ่วมกันเลยนะโอ้ไม่พบไงไม่พบไม่พอตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าตกใจมากไม่รู้ว่าจะขึ้นมาบ้านไหนอีกหรือเปล่าดูดิน่ากลัวไหมอันตรายนะนะครับส่งท้ายกันด้วยนี่แหละเมืองไทยนะครับวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศนะครับของทะเลหมอกในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับที่พระเนินทุ่งนะครับของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเองจังหวัดเพชรบุรีนะครับสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวติดตามได้จากนี่แหละเมืองไทยวันนี้นะครับแล้วเราสองคนลาไปเลยกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันลอยกระทงนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะเรายังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเหมือนเดิมค่ะและวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปสัมผัสบรรยากาศทะเลหมอกสำหรับระยะทางจากทางเข้านะคะไปจนถึงจุดชมวิวภูเขาพะเนินทุ่งค่ะระยะทางประมาณ53 กิโลเมตรเอาเป็นว่าเราเดินทางไปชมกันเลยค่ะสำหรับการเดินทางขึ้นพะเนินทุ่งนะคะค่อนข้างลำบากเป็นทางลูกรังและแคบมากค่ะบางช่วงนะคะก็มีความสูงชันและบางครั้งนะคะต้องผ่านลำธารเล็กๆซึ่งไหลมาจากบนภูเขาโดยยานพาหนะที่ใช้ขึ้นชมทะเลหมอกนั้นส่วนใหญ่เป็นรถยนต์หรือรถกระบะที่สะดวกต่อการเดินทางค่ะไม่เช่นนั้นนะคะอาจทำให้เราเดินทางไม่ถึงก็เป็นได้อย่างกรณีนี้นะคะที่เฟิร์นกับทีมงานได้ไปเจอเฟิร์นได้เจอกับต้นไม้ใหญ่ค่ะล้มขวางทางอยู่เนื่องจากช่วงนี้นะคะยังอยู่ในช่วงฤดูฝนแต่โชคดีค่ะที่มีผู้ร่วมเดินทางไปด้วยกันเยอะมีทั้งไกด์ท้องถิ่นและก็ทีมงานก็ได้ช่วยกันฟันและยกต้นไม้ออกจากทางได้สำเร็จค่ะแล้วเราก็เดินทางกันต่อไปนะคะระหว่างทางโดยรอบนะคะเราจะมองเห็นป่าดงดิบสามารถมองเห็นสัตว์ป่านานาชนิดมากมายไม่ว่าจะเป็นไก่ฟ้าบางชะนีและมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามให้เราได้ชมกันด้วยค่ะขึ้นพะเนินทุ่งตอนนี้ทางอุทยานเองเนี่ยก็ได้พยายามจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้สะดวกขึ้นในการขึ้นไปของนักท่องเที่ยวนะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนที่เราคงต้องอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งไม่สามารถที่จะไปทำอะไรมากเพิ่มเติมมากได้นักแต่ในสิ่งที่อุทยานได้ทำก็คือพยายามสร้างรูทในการเดินทางขึ้นไปให้มีจุดท่องเที่ยวมากขึ้นไม่ว่าจะตั้งแต่ผ่านด่าน3 ยอดขึ้นไปนะฮะก็จะมีทั้งเทรลกล้วยไม้นะมีรูทที่จะเดินขึ้นไปดูของชมเหล่าผีเสื้อแล้วก็ข้างทางที่เป็น
พันธุ์ไม้ป่านานาพันธุ์แล้วก็มีพวกสิงสารสัตว์พวกลิงข้างบางชนีส่งเสียงอย่างน่าฟังนะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวพะเนินทุ่งนะคะ จุดที่เราสามารถมองเห็นทะเลหมอกสีขาวปกคลุมทั่วทั้งหุบเขาเป็นเหมือนกลุ่มหมอกควันที่เกาะติดกันแน่นๆสวยงามมากค่ะคุณผู้ชมยิ่งมาสัมผัสกับบรรยากาศตอนเช้าแบบนี้นะคะทำให้เราหายเหนื่อยจากการเดินทางกันเลยค่ะและยังเหมาะมากนะคะกับการที่จะพาครอบครัวหรือพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมความงามของทะเลหมอกยิ่งเวลาแสงแดดตกกระทบกับหมอกสะท้อนกับสีท้องฟ้าที่สดใสเปรียบเหมือนเราค่ะอยู่บนท้องฟ้าที่มีความงดงามได้ใกล้ชิดกับปุยเมฆนุ่มๆเลยค่ะทะเลหมอกของเราเนี่ยจะบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเพราะทะเลหมอกเรามีทั้งปีนะครับไม่ใช่เหมือนที่เฉพาะหน้าหนาวหรืออะไรประเภทนี้มากกว่าเรามีทั้งปีเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นกว่าที่พระอาทิตย์จะตกเนี่ยมันสามารถที่จะชมทะเลหมอกได้ทั้งวันและมันมีอยู่ทั้งปีซึ่งถ้าจะมองว่าสวยที่สุดก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะเพราะหน้าร้อนเนี่ยหมอกจะอยู่ในคุ้งของมันอย่างสวยงามนะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาสัมผัสอากาศดีๆชมทะเลหมอกพะเนินทุ่งที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรีก็สามารถเดินทางมาเที่ยวชมกันได้นะคะโดยจะมีระยะการเดินทางขึ้นลงชมความงามของทะเลหมอกได้2ช่วงเวลาค่ะช่วงแรกนะคะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 5:30 ถึง 7:30 นะคะและเวลาลงนะคะลงเวลา 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าและช่วงที่2ค่ะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงนะคะถึงบ่าย 3และลงจากจุดชมวิวพะเนินทุ่งเวลา 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศทะเลหมอกที่เฟิร์นนำมาฝากในวันนี้สวยงามมากๆค่ะแหมอยากมากันแล้วล่ะสิถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะสนใจก็มาเที่ยวกันได้ค่ะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะเหตุผลที่ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้กำหนดเวลาขึ้นลงจุดชมวิวพะเนินทุ่งเนื่องจากเส้นทางค่ะมีความราดชันบางช่วงแคบค่ะต้องผ่านหน้าผาหลายจุดรถไม่สามารถวิ่งสวนทางกันได้นะคะนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้จัดขึ้นก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมความงามของทะเลหมอกนั่นเองค่ะ